นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่องบุงหงาหมื่นพมรหรือ Enigma Black Stage นะครับผม EP สุดท้ายแล้ว Final EP นะครับผมวันนี้ไม่มีงาน Final EP เนาะเนื่องจากว่ามีดาราศิลปินบางท่านน่าจะติดงานนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูตอนจบไปพร้อมๆกันนะครับผมกับบุงหงาหมื่นพมรตอนที่5อยากรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเพลงพินเป็นใครกันแน่เป็นตัวร้ายหรือเปล่าเขามาดีไหมนะครับผมและหม่อมเรคือใครและตกลงชุดบุงหงาหมื่นพมรเนี่ยจะได้ไหมนะและจิวจะมาล้างแค้นเพลงพินจะเกิดอะไรขึ้นโอ้เรื่องราว EP นี้ยังมีให้เข้มข้นอีกลุ้นอีกเยอะเลยครับผมกับ EP ที่5 Final EP ของบุงหงาหมื่นพมรครับซีรีส์ที่ดีมากๆอีกเรื่องนึงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับบุงหงาหมื่นพมรก่อนอื่นขอบคุณก่อนทาง GMTV แล้วก็ Netflix ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูเลยครับผมกับ Enigma Black Stage Final EP ครับไปเลยชีวิตเธอจะเป็นคนละคนแล้วนะขอบคุณนะอาจินแม่คุณจะตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องมาแซวเลยฉันก็ปกติไหมอย่าลืมนะว่าห้ามถ่ายมันติดชุดเด็ดขาดเลยอะรู้แล้วนะตอนศึกษาชุดบุงห วัน งาเหรอนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2007 เป็นวันแรกของพวกเราที่จะได้มาเก็บตัวอย่างชุดบุงหงาหมื่นพมรอาร์ติแฟกต์ในตำนานที่คนเล่นของทุกคนต้องเคยได้ยินตอนนี้อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะก็เราเตรียมอุปกรณ์มาแทบทุกอย่างเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกับอะไรบ้างแต่เราเชื่อมากๆว่าเราจะต้องถอดรหัสอะไรได้บางอย่างแน่นอนวันนี้ 5 มิถุนายน 2007 ครบ 2 สัปดาห์แรกของการทดลอง ผลลัพธ์ออกมาแล้ว ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่ว่าจะกระตุ้นอะไร ก็ no response ปฏิกิริยาเป็น0ไม่ได้แตกต่างอะไรกับชุดโบราณธรรมดาชุดหนึ่ง แต่ยังไงเราก็จะไม่ยอมแพ้
เราจะต้องเจออะไรสักอย่างแน่นอน4 เดือน 28 วัน อันนั้นและทีมคนอื่นๆ เริ่มปรึกษาได้แล้วว่าจะพับโปรเจกต์นี้ สุดท้ายไม่แค่สิ่งไร้ค่านั้นเหรอใช่แล้วที่ผ่านมากูเสียประชาชนเฮียอะไรโอ๊ยแล้วกูทำงี้กับกูได้ไงวะอ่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 ะโอ๊ยมึงเป็นใคร ป้าโกสุ่มเจอใครอ่ะอินิงม่าเหรอคืออยากรู้ว่าป้าโกสุ่มเกิดก่อนอินิงม่าหรืออินิงม่าเกิดก่อนป้าโกสุ่มนี่แหละจริง ๆ เธอก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าในตู้นั้นคืออะไร แล้วเธอไม่กลัวเหรอ บางทีเราก็ไม่เข้าใจคนอย่างพวกเธอเลยนะ รู้ก็รู้อยู่ว่าในตู้นั้นเป็นอะไร ก็ยังอยากจะแยกมาให้ได้กันอีกอะเห็นมารู้กันหลายคนนี่ใช่ไหม นี่หมอไม่รู้จริงๆอะครับว่าพวกนั้นคือใคร พวกนั้นคือพวกไหน โอ๊ยถามกันไปถามกันมาอย่างเงี้ย ไม่รู้เรื่องกันพอดี ไม่อยากตอบไม่ต้องตอบ เอาเหอะอาจิม แต่เราขอบคุณเธอมากนะ เธอทำให้การแข่งครั้งนี้อัศจรรย์ขึ้นจริง ๆ เราขอบคุณ แล้วเราว่าก็คงถึงเวลาที่เราจะต้องบอกลาท่านปู่จริง ๆ แล้วล่ะ ท่านปู่หลานจัดการประกวดจนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ หวังว่าท่านปู่คงจะพอใจ และท่านปู่ก็จะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเสือกตายหามาอีกรอบแล้วก็ต้องสั่งเสียอะไรประหลาดๆอย่างนี้แล้วนะวุ่นวายกันไปหมด งานเดียวตามเช็ดตามล้างไม่รู้กี่ศพกวดเฮียอะไรเฮียนหนักหนาเนี่ย สาธุปู่เวนลงหมดเวรหมดกรรมไปทำงานที่เรารักกันต่อได้แล้ว หมอมครับ เกิดเรื่องแล้วครับ เพนกวินหายไปจากห้องแต่งตัวครับ จะหายไปได้ยังไง แล้วคนที่เฝ้าอยู่ข้างหน้าไปไหน คือเขา อาจิน เอาทีมงานกระจายไปตามหาให้ทั่วเลยนะ ไปสิ ครับ จะไลฟ์ไปเหรอเนี่ยทันไหมวะเนี่ย
เพลงพิน อาจินอาจินนายช่วยเราด้วยนะ ไม่ใช่ ใครก็ไม่รู้จักเรามา คนนี้คือจิว นายช่วยเรากลับไปทีนะ ใช้มนต์พรางตา เพลงพินอยู่ที่ไหน นายพูดเรื่องอะไรอ่ะ เธอเอาเพลงพินไว้ที่ไหนจิว บอกมาเถอะ ฉันไม่ทำอะไรแกหรอก มึงรู้ได้ยังไง มึงรู้ได้ยังไงเรารู้ได้ยังไง พ่อเนี่ยจิวบอกมาว่าเพลงพินอยู่ไหน มีสติได้แล้วจิว เธอแพ้ละอย่างจบละ ไม่รู้อะไรไม่ชอบใช่นี่ดูสิบอกที่ไหนด้วยนะไม่ชอบนะไม่ชอบด้วยนะสินี่มันจะมีประชิบบทซาวดิโออยากให้กูอ่านได้ฟังไหมเมื่อการเวลาผ่านไป10 ปีลุงหงายเนี่ยสละชีวิตตัวเองกลายเป็นต้นพฤกษา แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีเจ้าชายองค์ใหม่ของอาณาจักรบังเอิญมาเจอเธอ เขาเห็นว่ามีต้นกาฝากโรยรอบอยู่รอบๆต้นพฤกษาก็เลย เข้าไปดูใกล้ๆหวังจะถอนกาฝากนั้นออก แต่แล้วเขาก็พบอะไรบางอย่าง เขาเลยตัดสินใจหยิบพระขันออกมา กระทบเปลือกดังชึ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 กดัง จิว พ่อเนี่ยจิว จิว มีสติได้ละ ไปกูไปกู หรือมันมีบทสุดท้ายจริง เพลงพิน เจ็บตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยเทนถ่ายเก็บไว้เลยถ่ายเก็บไว้เลย Caro, pacaramana. Oh, caro. Kubeho. จิวเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย อันนี้ถ่ายอยู่เหรอคะจิวขอโทษนะคะ ที่ทำให้ทุกคนเห็นจิวสภาพนี้จิวทำเต็มที่นะคะจิวจะสู้ๆค่ะจิวจะเอาชุดทุกอย่างคืนมาให้ได้ พ่อเฮ้ยจิว แกต้องการอะไรอีกวะ สิ่งที่กูต้องการเหรอก็กูไม่ต้องการให้มันจบแบบนี้ไงกูยอมรับทุกอย่างแต่พี่ก็สมมันสั่งกู พ่อซุมเหรอ กูไม่ใช่ที่สองกูจะไม่มีวันยอมแพ้ อย่านะจิว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก
จริงๆเล่นเก่งมากอะกรึก ว้าย นี่ เอาศพไปซ่อนไว้ก่อน เดี๋ยวเสร็จรายการแล้วค่อยจัดการอีกที นี่ไม่เอาอย่างนี้แล้วนะ กูจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องอยู่แล้วเนี่ย ตายทุกคน นะแต่อย่างน้อยก็ยังได้เห็นฉากจบที่อยากให้เป็นจริง ๆสักที พระเอกนางเอกกอดกัน จะไล่แล้วไปกันได้แล้ว เฮ้ย เป็นไรอ่ะ สงสัยขาจะแพลงตอนโดนลักพาตัว งั้นเดี๋ยวหม่อมลงไปรอข้างล่างก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมปฐมพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปครับ ก็ได้ เธอสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน2-2ด้วย นี่ยอมในฐานะว่าเธอเป็นเจ้าชายของเรื่องนี้นะจ๊ะอาจิน เจ้าชายรูปงามซะด้วย ขอบคุณนะคะ คุณเจ้าชาย ต้องมาแซวเลย รอนี้แป๊บนะ ถ่ายเลยไม่เคลียร์เอาตัดใส่ในรายการไปเลยนะ เทคซะว่าเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องไปเลย แต่ว่าตรงจิวอะไม่เอา เอาแค่ตรง อีกคนของแม่โกสุมมาถึงที่นี่แน่เลยอะไอพวกลูกศิษย์ลูกหาอะ โอเค เสร็จละไปกัน ไม่รู้รับคำสั่งอะไรจากอินิกมามา เสียงกระเทาะไม้อีกแล้วอะ มีอะไรหรือเปล่า เธอได้ยินเสียงนั้นปะเสียงเหมือนเปลือกไม้แตกอะ ไม่ได้ยินนะ เหรองั้นก็ช่างเลยไปกัน ตึก ปล่อย บอกให้ปล่อยไง ปล่อย นี่พวกแกเป็นใครอ่ะ ตอบมาเดี๋ยวนี้นะ ใจเย็นนะครับหม่อมเรย์พวกผมแค่เข้ามาทำพิธีสุดท้าย แค่นั้นเอง ไอ้จิวโดนเล่นของใส่ จริงสิ เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกนายเลยนี่นะ อะไรอ่ะ อุ้ยเพลงพินก็คือหัวหน้าใช่ไหม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะสำหรับทุกอย่าง ฉันบอกเลยว่าไอ้นี่ไม่น่าไว้ใจเลยอีเพลงพินเนี่ย พิงพิน นี่เธอทำอะไรเนี่ย นั่นสิ เราทำอะไรลงไปนะ เธอทำบ้าอะไรของเธอ ว่าแต่คำว่าบ้าเนี่ย ใช้กรอบนิยามของใครกันเหรอ
ของเรา หรือของใคร อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับเรากันนะ มีโอ้ยกรรไกรปักอาคมเหรอ สับสนใช่ไหม แต่เคยสังเกตไหมว่า ความสับสน ความไร้ระเบียบ และความอลหม่านเนี่ยมันก็มักจะสร้างงานศิลปะชั้นเลิศให้กับเรา ได้เสมอเลยนะ มึงเป็นใคร ลองเดาดูสิ กูไม่รู้จักมึง มึงไม่ใช่โกศล แต่ก็ใกล้เคียงแล้วนะ และใช่ เราสองคนไม่เคยทำความรู้จักกัน ไม่เคยทำความรู้จักกัน แล้วกูจะรู้จักมึงได้ไง ทำไมล่ะ ตัวเลือกมีอีกต้องเยอะแยะ ลองมองให้กว้างขึ้นอีกสิไม่งั้นมันจะไปสนุกอะไร สนุกเฮียอะไรอะมึงเลิกกวนตีนแล้วบอกกูมาได้แล้วว่ามึงเป็นใคร มึงเอาเพลง อินิกมา มึงบอกกู จริงๆ มันก็พอจะเข้าใจได้นะ มันก็เหมือนเวลาที่เธออ่านนิยาย แล้วบทตรงกลางมันหายไปทั้งบทเลย จะประติดประต่อกัน มันก็คงจะยาก ถ้างั้น เราจะเล่าบทนั้นให้ฟังก็แล้วกัน มันเป็นเรื่องเมื่อ 17 ปีก่อน ของตัวละครที่ชื่อว่า โกสุม เธอไม่เคยสงสัยบ้างเหรอ ก็โกสุมบอกวูอายูเธอคือใคร ว่าตอนนั้น ที่โกสุมบอกว่า ติดต่อพระ เธอ เจ้า เริ่มคอนเนคกับพระเจ้าได้ มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนที่พี่แฮมเดาว่าพระเจ้าคนนั้นคือใคร หัวหน้าองค์กรอินิกมาไหม 4 เดือน 28 วัน อันนั้นและทีมคนอื่นๆเริ่มปรึกษากันแล้วว่าจะพับโปรเจกต์นี้ สุดท้ายไม่แค่สิ่งไร้ค่างั้นเหรอฮะแล้วที่ผ่านมากูเสียเวลาทำเฮียอะไรวะ โอ๊ย โอ๊ย มึงทำงี้กับกูได้ไงวะ กูพยายามสื่อสารกับมึงมาตลอด แต่สิ่งที่มึงทำกับกูนี่แค่ความเงียบนี่นะ ฮะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยนะ ปล่อย หรือเพลงพินก็คือปู่ของมัมเร โกสุมช่างเป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร เด็กสาวที่หวังว่าวันหนึ่งสปอตไลท์จะฉายมาที่เธออย่างสิ้นหวัง แต่ก็นะ บางครั้ง
นิยายก็มักจะเดินเรื่อง ด้วยฉากที่ว่าด้วยการเล่นตลกของโชคชะตา อินิกมาเฮลโลโกสุม ถึงมันจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ในที่สุด โกสุมก็ได้ค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ ราวกับปาฏิหาริย์อุปกรณ์ของเธอ สามารถติดต่อกับสิ่งหนึ่งได้ และในตอนนั้น เขาก็เรียกตัวเองว่า มึงเป็นใคร อินิกมา อินิกมา ใช่ และหลังจากนั้นด้วยการชี้นำของอินิกมาโกสุมก็เริ่มเคลื่อนไหว ตามที่เขาต้องการ เธอได้ทั้งความรู้ ชีวิตใหม่ ตัวตนใหม่ และได้สปอตไลท์อย่างที่เธอใฝ่ฝันมาตลอด จากเด็กสาวธรรมดา สู่ผู้นำองค์กรที่สร้างคนเก่งๆ มากมาย และในที่สุด อินิกมาก็ได้มอบหมายภารกิจที่สำคัญที่สุดให้กับเธอ นั่นคืออะไรรู้ไหม นั่นคือการตามหาร่างที่เหมาะสมที่สุด ให้กับอินิกมาไง เอาล่ะ คราวนี้ กลับมาที่คำถามแรกที่เธอถาม ก็คือปู่ของมอมเร คืออินิก ต มา อนนี้เธอรู้แล้วหรือยัง หรอ ว่าเราคือใคร แกบอกเราอยู่ว่าแกคือ แต่ท่ารำไงต้องเป็นปู่ของมอมอยู่แล้ว หยุดนะห้ามทำอะไรกับโตนี่นะ อย่ายุ่งกับโตบอกให้หยุดไง เป็นเหมือนพี่แฮมคิดจริงๆ ก็คือปู่หาร่างอยู่ใหม่ แกคือ หรือว่าจะเป็นท่าน หัวหน้าองค์กรอินิกมาคือคนนี้เหรอ yes ใช่คือฉันเอง ยินดีที่ได้รู้จักนะ เราคือปริศนันท์อรมันทิวา ก็แค่หาร่างที่เหมาะสมชุดเชิ้ตไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย คือปริศนา ใช่ ปริศนันท์ผู้ประพันธ์ ปุงงาหมื่นพมร แต่ถ้าจะเรียกอินิกมาเหมือนเดิมก็ได้นะ เราไม่ถือ แต่มาคิดดูแล้ว เส้นได้แห่งโชคชะตาเนี่ย ก็มักจะเล่นตลกกับเราเสมอเลยนะ เธอคงไม่เคยคิดใช่ไหม ว่าอินิกมาที่เธอตามหามาตลอด สุดท้ายจะอยู่ใกล้ตัวเธอขนาดนี้ ได้ช่วยเหลือกัน ได้ใกล้ชิดกัน เป็นไป ได้สัมผัสกัน เป็นไปไม่ได้ แปลกจริง ยังมีแรงเหลืออยู่อีก
ลืมไปว่าเธอสามารถรักษาตัวเองได้ แต่ก็เอาเถอะ ดูเหมือนว่าจะหมดเวลาพอดี ถึงจะเสียดายแต่ก็ขอโทษด้วยนะ ที่อยู่คุยกับเธอไม่ได้อีกแล้ว ฝากด้วยนะ ปล่อยกู ปล่อยกู ได้เวลาที่เราต้องบอกลากันจริง ๆ แล้วนะอาจิน ขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวทุกอย่าง เราสนุกมาก และเพื่อเป็นการตอบแทน เราจะทำให้การตายของเธอ เป็นการตายที่ปราณีที่สุดเอง อยากกล่าวสั่งเสียอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหม แล้วเข้าร่างเพลงผิดตั้งแต่ตอนไหนอะ แกทำได้ยังไง แกย้ายล่างไปแล้วเพลงผิดได้ยังไงเพลงไม่เคยเข้าใกล้แกเลยหรือสัก รู้ด้วยเหรอ น่าดีใจจัง แต่เธอถามผิดไปนิดนึงนะอาจิน เพราะเมื่อ 17 ปีที่แล้ว เราตื่นขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะโกสุมใช่ไหม นั่นก็แปลว่า สิ่งที่เธอควรถาม ไม่ใช่ว่าเราทำได้ยังไง แต่คือ เราย้ายร่างไปตั้งแต่ตอนไหนมากกว่า ใช่ตั้งแต่ตอนไหน จริงไหม สุดหล่อ โอ้โห สะกดจิตผ่านอุปกรณ์ไอทีได้ด้วยจนเลิศไปไหนเนี่ย ก็คือย้ายเข้าร่างนี้ก่อน ที่ทำอย่างนี้ ที่ทำอย่างนี้ก็คือย้ายร่างแล้ว ไม่ต้องตกใจหรอก เพราะขนาดโกสุมเองยังไม่รู้เรื่องนี้เลย ที่เราทำไปทั้งหมด ก็แค่อยากใกล้ชิดการแข่งขันนี้ให้มากที่สุดก็เท่านั้นเอง แต่ก็ขอบคุณเธออีกครั้งนะอาจิน ที่พาคนอย่างเพลงพินเข้ามา ให้เราได้มีปฏิสัมพันธ์ ได้สำรวจเธอ ด้วยตาของเราเอง จนสุดท้าย เราก็มั่นใจ ย้ายร่างตอนโดดน้ำนี่เอง เธอรู้ไหม ว่าห่วงเวลาในขณะนั้น มันวิเศษมากแค่ไหน ภาพที่เห็นตรงหน้า มันงดงามมากจริง อ๋อ ตอนที่เพลงพินว่ายน้ำถ่ายรูปวิดีโอ ๆ มันเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยนะ อืม และวินาทีนั้น เราก็รู้เลยว่า
การแข่งขันมันได้จบลงแล้ว ให้เป็นที่หนึ่งไปเรียบร้อย เราได้พบคนที่เราต้องการแล้ว เพลงพินคือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ดีกว่าคนที่โกสุมเลือกมาซะอีก แล้วถ้าไม่ได้เธอ เราก็คงไม่ได้ฉากจบ ที่งดงามที่สุดแบบนี้ ขอบคุณอีกครั้ง และลาก่อนนะ เจ้าชายของเรา ถ้าจะโทษอะไร ก็โทษความโง่เขลาของตัวเองเถอะ เพราะทางที่เธอเลือก มันเป็นทางที่ผิดทั้งหมดเลย ผิดตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกเลยด้วยซ้ำขนาดเรื่องเหล็กไหล ถ้าวันนั้นเธอไม่โยนมันทิ้งไป วันนี้ก็อาจจะไม่ต้องตายแล้วก็ได้ ฉันว่าไม่ได้โยนทิ้งที่ฉันเดาไง จริงไหม มันยังอยู่กับอาจินอยู่เหล็กไหลอะ ลาก่อนนะเจ็บ ก็คือบูหงาออกมาจากเปลือกไม้ที่โดนกระเทาะมันก็คือชุดบูหงามือพมรคือชุดที่คงสภาพร่างตัวเองไว้นี่เอง ไม่ได้มีพลังอะไรเลย เหมือนที่โกสุมวิจัยว่ามันไม่เจอพลังอะไรเลยใส่ตาเต้ยเล่นดีมากเลยว่ะอ๋อก็คือเพลงพินใส่ชุดมาโชว์สุดท้ายปะก็คือปริศนันใส่ชุดมาโชว์สุดท้ายชุดที่ตัวเองต้องฆ่าตัวเองตายก่อนใคร
ฆ่าตายก่อนจะจบโชว์สุดท้าย ปู่มีความกระเลยอยู่นะ บอกเลย เป็นพี่สาวกระเทยท่านหนึ่ง ที่ชอบงานแบบคาบาเร่ราดน้ำมันเผาเหรอ ภาพหลอน ใช้มนต์สร้างภาพหลอน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะเหมือนเดิม โอ้ยลายมากอ่ะ ฉันต้องการแค่คืนร่างเฉยๆ ฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ฉันว่าเหล็กไหลอยู่ในตัวนางไม่ได้ทิ้งไป ถ้าผมบอกว่าโลกใบนี้ มีสิ่งที่คุณไม่เคยมองเห็นซ่อนอยู่ คุณจะเชื่อไหม และคุณคิดว่าโลกที่เต็มไปด้วยแสงไฟ มันจะมีความมืดซ่อนอยู่มากแค่ไหน แสงสว่าง กับความมืด ขาวกับดำสัจธรรมแห่งสมดุลที่ไม่มีใครหนีพ้นและไม่ว่าจะวงการใดก็ตาม สุดท้าย คนที่เข้าใจมัน คนที่เฉิดฉายอย่างเจิดจรัสและซ่อนเร้นความมืดได้อย่างไร้ที่ติ จะได้ทุกอย่างมาครอบครองทุกอย่างจริงๆ อย่างมากในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ เพราะถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของนักแสดงสาวที่หลายๆ คนชื่นชอบค่ะ ถ้าเรายังจำกันได้นะคะเมื่อ 5 ปีก่อนมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญค่ะ นั่นก็คืออุบัติเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่กองประกวดของละครเวที เรื่องบุกหงาหมื่นพมรนะคะทำให้ทีมงานและผู้เข้าประกวดทั้งหมดเสียชีวิตค่ะ ยกเว้นคนคนเดียวนะคะที่รอดอย่างปาฏิหาริย์นั่นคือผู้ที่ชนะการประกวดอย่างคุณเพลงพินเพียงอมรค่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะเธอก็มีผลงานที่มีชื่อเสียงมากมาย
แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะจู่ๆเธอก็ผันตัวไปเป็นผู้ช่วยของรัฐรัตนตระกูล นักการเมืองชื่อดังที่กำลังจะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครในสมัยหน้าอยู่นะคะ ซึ่งถึงจะมีกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะคะ แต่เหตุการณ์นี้เองค่ะก็ทำให้พรรคฝั่งตรงข้ามนำมาโจมตีนะคะ ว่าคุณรัฐใช้ความเป็นดาราของคุณเพลงพินเพื่อเรียกคะแนนความนิยมให้กับตัวเองค่ะ โอ้โหนี่ถ้าผมจะใช้คุณเพลงพินเพื่อเรียกแสงจริงๆเนี่ยนะครับ ผมคงต้องดันเธอให้ออกหน้ามากกว่านี้แล้วครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเธอเองมากกว่าที่สบายใจที่จะทำงานอยู่เบื้องหลัง เราเองก็ให้ความเคารพในการตัดสินใจของเธอด้วย แต่ดูเหมือนว่าในโซเชียลมีเดียของพรรคอะค่ะเลือกจะลงแต่รูปแล้วก็คลิปของคุณเพลงพินนะคะ อย่างนี้เนี่ยมันไม่เรียกว่าโหดความเป็นดาราจริงๆหรอคะ แหมคุณก็พูดไปโอเคครับมันก็มีอยู่บ้างแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ จริงๆในโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยก็มีลงเรื่องของนโยบายพรรคนู่นนี่นั่นอยู่ด้วย ดิฉันนะคะลองให้ทีมงานเขานับโพสต์ดูค่ะ สัดส่วนเกี่ยวกับโพสต์ของคุณเพลงพินเนี่ยมากกว่าโพสต์นโยบายเกินครึ่งเลยนะคะ แบบนี้เนี่ยไม่ขัดแย้งสิ่งท่านพูดไปหน่อยเหรอคะ เดี๋ยวโดนของใส่แน่ จริงๆในเรื่องของการลงโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ ให้เป็นพวกตัวเอง หวังว่าจากนี้ต่อไปอะเธอจะซัพพอร์ตพวกเราอย่างเต็มที่เลยนะ ดีมาก ก็ใช้ไสยศาสตร์ เล่นของควบคุมบังเขียนประเทศนี้ไปเรื่อย รัฐ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปในทางที่ดี ไม่ต้องกังวล ก็แค่ทำตามแผนของเราต่อไป ฝากจัดการงานเบื้องหน้าด้วยนะ ครับท่าน ส่วนเรื่องงานเบื้องหลัง และคะแนนนิยม เราจะเป็นคนจัดการเอง เมื่อการที่คนคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญการเปิดให้เห็นแสงสว่างอันงดงามและปิดซ่อนมุมมืดอันโสมมได้ดีที่สุด คือคนที่จะได้ทุกอย่างไป สุดท้ายโลกใบนี้เลยขับเคลื่อนไปด้วยสัจธรรมนั้น เราต่างไม่หยุดแข่งขัน ยิ่งปิดซ่อนก็ยิ่งชนะ ยิ่งชนะก็ยิ่งปิดซ่อน สร้างความมืดให้ขยายตัวซ้ำไปซ้ำมาวนไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้ามีใครสักคนเปิดสิ่งที่ปิดอยู่ทั้งหมดให้โลกเห็น ขอบคุณค่ะ ๆ ยังไม่ตายจริงๆด้วย ถ้าความจริงออกมานางก็ต้องย้ายร่างอีกรอบอะอยู่ในร่างนี้ไม่ได้ อุ๊ย เปิดขึ้นจอฉันว่า ดูเหมือนจะเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เพราะตอนนี้มีคลิปปริศนาคลิปหนึ่งที่ถูกส่งมาให้สำนักข่าวทั่วประเทศพร้อมๆกัน ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปนั้น เป็นการแฉนักแสดงชื่อดังท่านหนึ่ง ที่เพิ่งจะผันตัวมาลงสนามการเมืองเมื่อไม่นานมานี้ จริงๆแล้ว ตัวผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในผู้หลอกลวงเหมือนกัน เธอมีเหล็กไหลอะจีนฉันรู้ นี่ไงเหล็กไหลมาซ่อมร่าง ผ
แต่เหมือนรอยสักมันวิ่งเข้ามาที่แผลอะ เอาจริงๆ ผมเคยถูกสอนมาด้วยซ้ำว่า ชีวิตคนเราต้องมีความลับบ้างถึงจะดี และมันก็จริง บางครั้งการปิดซ่อนบางอย่าง มันอาจจะดีกว่า แต่บางทีมันก็คงจะถึงเวลาแล้ว ที่วงจรนี้จะต้องจบลงสักที คือรอยสักทั้งหมดที่อยู่บนกายก็คือ จริงอยู่ที่การ เหล็กไหล ไม่อยากให้โลกรู้ มันอาจจะเป็นการล้มก็ได้ อาจจะทำให้สมดุลทุกอย่างพัง แต่แล้วยังไงล่ะ สุดท้ายผมก็ได้เรียนรู้แล้วว่า ถ้าโลกนี้มันพัง เราก็แค่สร้างโลกใบใหม่ โลกที่ทุกคนเข้าใจทุกอย่างเท่ากัน ซึ่งคลิปแฉนี้ได้เผยให้เราได้เห็นความลับที่อยู่ในการแข่งขันรายการหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครเคยได้เห็นมาก่อน โดยเฉพาะส่วนสำคัญคือการกระทำอันโหดร้ายและเลือดเย็นมากๆ ของผู้เข้าแข่งขันรายนี้ ที่เราเคยรับรู้มาตลอดว่าเธอคือเหยื่อจากเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าจริงๆแล้ว เธอคือต้นเหตุทั้งหมดของเหตุการณ์นี้ครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะ เพราะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มันอาจจะฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่ในโลกนี้ มันมีสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์อยู่จริงๆ และมันอยู่ในมุมมืดมาโดยตลอด และเรื่องที่เราคิดว่างมงาย มันก็มีอยู่จริงๆ รวมถึงสิ่งที่เรียกว่าเอนิกมาด้วย ใช่ มันอาจจะฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่นั่นแหละคือแก่นของมัน ตราบใดที่คุณยังไม่เชื่อ คุณก็จะไม่เห็น แต่ถ้าคุณจ้องมองรอยร้าวเล็กๆนี้ดีๆ คุณจะค่อยๆค้นพบว่า คุณแค่ไม่เห็นมัน แต่มันอยู่กับคุณมาโดยตลอด เมื่อคุณหวั่นไหวคุณจะโดนของเข้าตัวค่ะอ๋อเพลงพี่ยังถูกล็อกอยู่ข้างในชูนิ้วกลางให้ เชื่อมันเถอะเพราะถ้าคุณเชื่อมันจะเป็นจริง และถ้ามันเป็นจริง มันจะหลอกเราไม่ได้อีกต่อไป ตบมือเลยซีรีส์ดีมาก โอ้ยเลิศอ่ะสรุปพี่แฮมเดาถูกนะครับว่าสุดท้ายแล้วว่าตั้งแต่คำถามแรกที่พี่แฮมดูก็คือ EP 1 ว่าทำไมปู่นะคุณปริศนันเนี่ยจะต้องยอมฆ่าตัวตายเพื่อให้อยู่ในชุดด้วยทั้งที่ตัวเองเป็นหมอผีที่มีพลังอำนาจขนาดนั้นแสดงว่ามันต้องมีเงื่อนไขบางอย่างในการสร้างชุดนี้จริงๆแล้วเงื่อนไขอันนั้นนะมันโดนหลอกมาตลอดครับมันไม่ใช่ให้ใครมาเอาชุดนี้ไปแล้วมีพลังวิเศษเหมือนที่พี่แฮมเดาเลยว่ามันคือการย้ายร่างของคุณปู่หรือเปล่าคือหาตัวตายตัวแทนมาให้คุณปู่เข้าร่างหรือเปล่าแต่ที่พี่แฮมเดาพลาดไปก็คือการที่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องหาตัวตายตัวแทนมาจากการแข่งขันจริงๆเขาจะย้ายร่างเมื่อไหร่ก็ได้อีชุดบุงหงาหมื่นพมรเนี่ยเป็นแค่ชุดในการประคองวิญญาณของเขาให้ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าการจะการที่เขาจะกลายเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจเยอะที่สุดเนี่ยในการที่จะสร้างชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อประคองดวงวิญญาณของเขาไว้อะให้ดวงวิญญาณของเขาไม่แตกดับไปอะคือการที่เขาต้องแลกวิญญาณกับตัวเองอะเพื่อการสร้างชุดนี้เพื่อให้ชุดเนี่ยประคองร่างของเขาไว้และคงสภาพร่างของเขาไว้เป็นเหมือนเปลือกไม้ที่ข้างในมีดวงจิตวิญญาณอยู่และคงสภาพนั้นไว้นานกี่สิบปีก็ได้จนกว่าเขาจะเจอร่างที่เขารู้สึกว่าเหมาะสม
เขาจะเหลือแค่ภาวะจิตที่เขาอยู่ข้างในภาวะเป็นดวงวิญญาณอยู่ข้างในแต่ไม่เหลือร่างกายไว้ใช้งานแต่จิตนั้นนะมันเป็นจิตที่มีพลังมากๆและยังเป็นจิตของคนเล่นของอยู่มันก็สามารถที่จะควบคุมและคอนโทรลได้จนมาถึงวันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถติดต่อกับคนคนหนึ่งได้โดยการใช้คอมพิวเตอร์หรือตัวตายตัวแทนบางอย่างเพื่อหลอกให้โกสุมเป็นเครื่องมือในการใช้งานโดยการที่ปริศนันแทนตัวเองว่าอินิกมาแล้วก็ไปหลอกคนอื่นให้โกสุมสร้างเครือข่ายของผู้คนขึ้นมาเพื่อสุดท้ายแล้วให้โกสุมมาตามหาคนที่เหมาะสมที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทนหรือเป็นร่างให้เขาเข้าไปอยู่ปู่ปริศนันน่าจะเป็น LGBT นะฮะในยุคนั้นหรือเป็นเกย์ในยุคนั้นที่มีการร่ายรำหรือคิดชุดรำขึ้นมาเลยต้องการร่างที่เป็นผู้หญิงสวยเพื่อที่ตัวเองจะเข้าไปอยู่ในร่างนั้นแล้วก็ตามหาผู้หญิงที่เฟ้นหามาแต่ตัวละครที่มันเกินคาดนั่นคือตัวละครของเพลงพินที่ถูกเอาเข้ามาอยู่ในการแข่งขันครั้งนี้แล้วมันช่างงดงามและวิจิตรในสายตาของปู่ปริศนันมากๆสุดท้ายแล้วปู่ปริศนันเลยเลือกที่ฉันจะอยู่ร่างนี้นี่แหละแต่การที่แต่จริงๆแล้วฉันไม่จำเป็นต้องรอให้การแข่งขันมันจบก็ได้ฉันย้ายร่างได้ตั้งนานแล้วแต่ฉันแค่อยากจะหาว่าใครมันดีงามที่สุดเท่านั้นเองเลยจัดการแข่งขันอุปโลกนี้ขึ้นมาโดยหลอกใช้หลานให้หลานจัดการแข่งขันเขียนพินัยกรรมเอาไว้พินัยกรรมมันนั้นจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีโกสุมก็ได้มันเป็นพินัยกรรมที่เขียนให้หลานตามหาคนมาใส่ชุดนี้และคนนั้นแหละคือคนที่ฉันจะย้ายร่างจริงๆมันคอนเซ็ปต์มันมีแค่นั้นฮะแต่เขาแค่เห็นว่าโกสุมเป็นคนที่หลอกใช้ได้เป็นคนที่คลั่งไคล้ในชุดนี้ของเขามากๆเพราะฉะนั้นคนแบบเนี้ยหลอกเขาได้ว่าฉันคือพระเจ้าที่โกสุมติดต่อได้เพราะฉะนั้นโกสุมจะทำให้งานของเขามันเร็วขึ้นโดยไม่ต้องรอหลานของเขาทำให้งานของเขามันไวขึ้นและเขาสามารถสร้างเครือข่ายอิทธิพลได้ก่อนที่เขาต้องรอ60 ปีให้หลานมาจัดการแข่งขันและเขาต้องออกมาจากร่างนี้โดยที่ไม่มีฐานอำนาจใดๆเลยคิดมารอบคอบแล้วเพราะฉะนั้นให้โกสุมเป็นเครื่องมือเมื่อ17 ปีที่แล้วก่อนที่จะถึงเวลาจริงๆก่อนที่จะถึง60 ปีจริงๆที่หลานเขาต้องตามหาคนที่จะเข้ามาแข่งขันหาที่1เพื่อจะมาเป็นร่างให้กับเขาคือโอ้โหฉลาดมากก็คือจริงๆแล้วปู่หวังไกลกว่านั้นหวังว่าเขาอาจจะมองว่า60 ปีที่แล้วนี่ไม่ใช่ยุคของฉันไม่ใช่ยุคที่ฉันจะสามารถใช้อำนาจของฉันในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ไม่ใช่ยุคที่ฉันจะสามารถใช้อำนาจในการสร้างตัวตนได้และเมื่อวันที่คอมพิวเตอร์มันเกิดขึ้นเขาเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีโลกมันไปไกลแล้วเขาสามารถคอนโทรลคนได้จากหลายๆสิ่งเขาสามารถที่จะแทรกแซงระบบคอมพิวเตอร์ได้และใช้สิ่งนั้นเป็นเหมือนคอนเน็กชันไปหาคนอื่นๆได้มากขึ้นแล้วก็คงจะวางแผนแต่ตอนนั้นว่าฉันจะยึดครองและคุมบังเหียนประเทศนี้อย่างไรโดยมองว่าสิ่งที่เขาควบคุมหรือคอนโทรลเป็นการแสดงโชว์ที่สวยที่สุดที่เขาเคยสร้างมาคือในหัวมีแต่การทำโชว์ครับมีแต่การจะรังสรรค์โชว์ความวุ่นวายของผู้คนสิ่งที่เขาควบคุมสิ่งที่เขาสามารถจะโดมิเนนต์หรือควบคุมความเป็นไปของประเทศได้นั่นคือการแสดงของเขาที่เขาเหมือนกับชักใยอยู่เหมือนคอยคอนโทรลอยู่ซึ่งเป็นการแสดงของเขาที่สวยงามมากๆนั่นคือสิ่งที่เขาคิดเขาเลยถึงอยากลงการเมืองแต่เขาลงด้วยตัวเขาไม่ได้โดยเลยใช้ตัวเขาในการสร้างฐานอำนาจจากการเป็นดาราดังแล้วก็ให้ลูกน้องมาลงการเมืองแล้วก็คุมการเมืองผ่านการใช้อำนาจมืดของตัวเองไสยเวทของตัวเองโอ้ยลึกซึ้งมากสุดท้ายก็โดนแฉโดยอาจินฮะเพราะคิดว่าอาจินตายแล้วโดยมองปู่ฉลาดแค่ไหนก็ตามแต่มองพลาดไปจุดๆหนึ่งนั่นคือว่าอาจินได้เก็บเหล็กไหลไว้และเหล็กไหลนั่นแหละคือสิ่งที่มันกลายเป็นรอยสักบนตัวเขาแล้วก็กลายเป็นพลังในการรักษาเขาไม่รู้ว่าเหล็กไหลนั้นอยู่ในตัวเขาปะนะหรือหมดสลายไปแล้วแต่เรื่องที่จะจบแบบนี้เพราะว่าอาจจะเปิดไปสู่ภาค3ก็ได้เป็นภาคที่ตัวของอาจินรู้แล้วว่าอินิกมาคือใครหัวหน้าอินิกมาคือใครนะก็หัวหน้าอินิกมาถูกเปลี่ยนแปลงใหม่จากบทในภาคแรกนะครับเพราะภาคแรกเนี่ยมันถูกเซตไว้ด้วยตัวละครนักแสดงท่านหนึ่งก็คือน้องไบรท์แต่น้องไบรท์ไม่สามารถจะมาเล่นซีรีส์ได้แล้วในค่ายของ GMTV เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถูกจัดบทขึ้นมาใหม่ว่าจริงๆแล้วต้นกำเนิดของอินิกมาทั้งหมดมันคือปู่ปริศนันนี่เองนะฮะแล้วก็เมื่อคุณทำลายชื่อเสียงไม่ว่าคุณจะมีอำนาจไสยเวทแค่ไหนคุณไม่สามารถจะคอนโทรลผู้คนทั้งโลกได้หรอกครับถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องให้คนเป็นคนตัดสินยิ่งคนที่มีการแสดงชั้นสูงเลอเลิศแบบนี้คนที่ต้องการชื่อเสียงปรบมือจากผู้คนว่าคุณแสดงเก่งเหลือเกินกับถูกผู้คนเกลียดนั่นคือจุดที่แบบโคตรจะแบบเป็นด้านแบบเป็นด้านที่ปู่ปริศนันคงจะไม่ชอบที่สุดแล้วเขาในชีวิตของการแสดงฉันคงไม่ชอบเสียงโห่ร้องและการเกลียดจากผู้คนที่สุดแล้วและนั่นแหละคือ
ด้านมืดที่ปู่ไม่อยากเจอแล้วตัวของอาจินก็ประทานด้านมืดนั้นให้ใช้เวลาเตรียมการกว่า5 ปีในการเก็บรวบรวมข้อมูลในการสร้างแล้วเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดนั่นคือจุดที่คุณคิดว่าคุณอยู่สูงที่สุดแล้วอะในการดึงคุณลงมาจากเวทีโคตรจะเลือดเย็นนะและอาจินก็นี่แหละคือวิธีการของฉันแต่ก็เป็นการเปิดจะจบแบบนี้ก็ได้นะแต่ก็เป็นการเปิดได้เหมือนกันว่าคุณจะทำภาค3ก็ได้นั่นคือเรื่องราวว่าตกลงแล้วเนี่ยอาจินกับอินิกมาจะต้องมีใครแพ้ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งอินิกมาจะพ่ายแพ้ไหมอาจินจะสู้อะไรกับอินิกมาได้อีกตอนนี้ยังตัวเองมีวิชาแล้วหรือยังหรือโดนถอนของไปหมดแล้วหรือว่าโดนมีดอาคมในการทำลายวิชาไปหมดแล้วเพราะว่าปู่สามารถที่จะแบบเหมือนใช้มีดอาคมกรรไกรอาคมนั้นเสียบแล้วกันว่าอาจินก็ใช้พลังอะไรไม่ได้เลยเนาะไม่มีแบบเวทมนต์มันหายไปอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูแต่มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วในร่างของคุณปู่ที่คุณปู่สิงร่างตอนเนี้ยมันยังมีตัวของเพลงพินตัวจริงอยู่ในร่างนั้นเพลงพินยังอยู่ในร่างนั้นเสมอแล้วก็รอเวลาที่ตัวเองออกจากพันธนาการมีการชูนิ้วกลางให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อที่จะกลับมาล้างแค้นก็คือกลายว่าเป็นการต่อสู้จากข้างในและข้างนอกอาจินจะทำร้ายจากข้างนอกและเพลงพินจะสู้จากข้างในก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการเปิดสู่ภาคที่3หรือเปล่าเนาะแต่ตอนเนี้ยปู่เสียชื่อเสียงทั้งหมดแล้วที่สร้างมาจะทำยังไงล่ะทีนี้ปู่คงแค้นมากๆและคงจะฆ่าอาจินให้ตายแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เลยก็ตามคงต้องฆ่าอาจินให้ตายเป็นการย้ายร่างที่แบบโอ้โหสุดยอดมากและฆ่าได้แม้กระทั่งหลานของตัวเองโอ้โหสุดยอดสุดยอดโหดมากส่วนเรื่องงานภาพบุ้งหาพลมอนเป็นงานภาพที่เนียบมากงานดีมากงานบทลึกซึ้งมากโคตรจะดีเลยคือมันทำให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ความทันสมัยและไสยเวทมันเป็นสิ่งที่มันผูกติดกันได้คือมันความแบบเป็นความครีเอทีฟด้านการเล่นของมันไม่มีเรื่องไหนในไทยที่ทำแบบนี้นะเล่นของในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่นของตรงๆเลยวิชาอาคมไปเลยแต่เรื่องนี้เขาสามารถที่จะมิกซ์กับความเป็นศิลปะงานอาร์ตการแสดงแล้วก็ไปมิกซ์กับเรื่องของความเทคโนโลยีต่างๆได้ด้วยคือโคตรจะเก่งและโคตรจะลงตัวคือไปผูกได้ไงว่าผีวิญญาณร่างหนึ่งที่เป็นมีของจะสามารถที่จะควบคุมคอมพิวเตอร์แล้วก็บอกว่าฉันคืออินิกมาผ่านคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็ติดต่อว่าฉันคือคนนี้แล้วพูดคุยกับเธอผ่านคอมพิวเตอร์โคตรเลยผีใช้คอมเข้าใจปะเรื่องเป็นผีที่เกิดเมื่อ60 ปีที่แล้วที่ไม่รู้จักการใช้คอมด้วยนะเลิศไหมเลิศคือแบบมันเอามาแบบแล้วถ้าแบบเทียบกับอินิกมาที่มันอยู่ตั้งแต่ภาคแรกมาคือความรู้สึกคือโหมันเป็นองค์กรที่เหมือนที่แบบมันดูเป็นแบบต้องมี high level คนเก่งมากแต่จริงๆแล้วมันคือดวงวิญญาณดวงหนึ่งที่รอคอยการย้ายร่างเฉยๆแล้วก็โคตรจะเป็นคอนเซ็ปต์ของการเล่นของเลยว่าการเล่นของมันสามารถย้ายจิตย้ายร่างได้ก็เป็นสิ่งที่ทำมาตั้งสมมติฐานไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าปู่คงต้องการจะย้ายร่างนั่นแหละแต่จะย้ายร่างยังไงแค่นั้นเองตอนแรกเข้าใจว่าต้องหาผู้ชนะตามเงื่อนไขของการเป็นชุดถึงจะย้ายร่างได้สุดท้ายไม่ใช่ย้ายได้ตลอดเวลาโอ้โหสุดยอดถือว่าเป็นการห้ำหั่นกันแต่สุดท้ายแล้วอาจินก็ยังชนะคุณปู่ไม่ได้นะฮะแต่อย่างน้อยอาจินก็รู้แล้วว่าคนที่ฉันตามหามาตลอดบอสใหญ่ที่สุดขององค์กรนี้ไม่ใช่ป้าของฉันแต่มันคือตัวตนคนนี้นี่เองปู่ปริศนันนั่นเองโคตรจะสนุกหวังว่าจะมีภาค3นะครับผมทุกคนชอบกันไหมพี่แฮมชอบมากเลยกับ Enigma Backstage นะฮะบอกเลยว่าเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่แบบมันเป็นงานรางวัลแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้ต้องเข้าชิงรางวัลแน่นอนมันเป็นงานที่แบบโหเนียบมากๆจากฝีมือภาพดีทวีสุขนะและการแสดงของน้องก็ดีมากเต้ยเล่นตอนที่เป็นเพลงพินกับเล่นตอนที่เป็นปู่คนละคนกันเลยคือโคตรจะสุดยอดใส่ตาแบบเปลี่ยนมากใส่ตาน่ากลัวมากและตัวของวินเองก็เล่นดีมากเหมือนกันมันดูแบบเป็นคนที่มีอะไรเป็นคนที่มีความลับเยอะแม้จะถูกหลอกสายตาที่ช็อกสายตาที่รู้ความจริงมันกระแทกหน้าคือแบบเล่นดีที่แน่น่ารักด้วยหล่อด้วยหล่อไม่ได้น่ารักหล่อแล้วกันหล่อนะฮะว่าน่ารักจะบอกว่าเขาอุตส่าห์ปั้นหุ่นให้เป็นเรียกพี่ขนาดนี้จะไปเรียกหลานเรียกลูกอยู่นั่นแหละโอเคนี่คือบุงหงาหมื่นพมรครับผมซีรีส์อีกเรื่องนึงที่บอกเลยว่าโอ้โหทำดีมากนะฮะทั้งภาค1ภาค2แบบรักษามาตรฐานไว้คงเส้นคงวามากและภาคนี้รู้สึกสนุกกว่าเดิมด้วยเรื่องความที่มันมีความเป็นอาร์ตเข้ามาผสมมีความเป็นการแสดงเข้ามาผสมและต้องชมอีกคนนึงคือแม่จริงคือเล่นดีมากในบทของจิวคือแบบเล่นเป็นคนบ้าแบบพั่มเพอได้แบบโคตรจะสุดเลยสุดยอดมากเฮ้ยคนแต่งบทเขียนยังไงวะแบบไม่ปวดหัวกว่าจะสร้างโครงเรื่องได้แบบนี้มันไม่ง่ายนะมันเขียนบทได้ลึกซึ้งมากแล้วก็คนที่เอาบทมาทำเป็นการเล่าเรื่องให้คนเข้าใจได้ก็เก่งมากสุดๆมากๆแบบยกนิ้วให้
เก่งมากทั้งทีมงานทั้งแบบนักแสดงสุดยอดไปเลยโอเคครับ จบละกับบูหงาบืนพมรนะครับผมถือว่าได้ดูซีรีส์น้ำดีตลอด1 เดือนกว่าที่ผ่านมาก็ทุกคนคงมีความสุขพี่แฮมก็มีความสุขมากเช่นกันรอติดตามได้เลยคิดว่าคงอาจจะมีประกาศภาคหน้ามาก็ได้ในไลน์อัพ 2026ไม่แน่หรืออาจจะเป็นไลน์อัพปี 2027 ก็ได้รอดูกันว่าโปรเจกต์นี้มีต่อไปว่าแต่อยากให้มีต่อนะมันมาถึงขั้นนี้แล้วว่ามันต้องรู้แพ้รู้ชนะมันจะมาจบแบบปลายเปิดแบบสังคมต้องการการเรียนรู้สังคมต้องตระหนักรู้ความจริงของการมีอยู่ของอินิกมาการที่เขาเปิดเผยความจริงว่ามีอินิกมาอยู่มีคนเล่นของอยู่มันไม่ใช่ทำให้แค่คนสงสัยและคนกลัวนะแต่มันจะกลายเป็นทำให้คนอีกกลุ่มนึงอยากจะมีพลังเหมือนกันก็ได้มันมีดาบสองคมของการปล่อยเรื่องพวกนี้อยู่เนาะเพราะฉะนั้นปู่อาจจะมีฐานอำนาจมากขึ้นก็ได้ถ้าเขารู้ว่าปู่มีพลังแต่ก็ไม่แน่คนเล่นของก็ตายด้วยการล่าแม่มดเนี่ยแหละก็อาจจะแพ้เสียงของคนประชาชนที่หวาดกลัวเขาคนเวลาเรากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะเลือกที่จะกำจัดสิ่งนั้นออกไปเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะควบคุมสิ่งนั้นได้หรือเปล่าไม่แน่ฮะสุดท้ายปู่ต้องย้ายแต่ปู่เขาย้ายร่างได้เรื่อยๆไงเพราะฉะนั้นปู่เขาอาจจะยอมทิ้งร่างเพลงพินไปอยู่ร่างอื่นก็ได้และหนีไปเรื่อยๆก็ได้ความน่ากลัวของปู่คือตรงนี้การจะชนะปู่ได้เนี่ยเธอต้องสามารถทำให้เขาย้ายร่างไม่สำเร็จหรือต้องถูกล็อกไว้อยู่ในร่างใดร่างหนึ่งไปตลอดและเขาเป็นคนที่การแสดงเก่งด้วยไงเพราะฉะนั้นเขาก็จะหลอกล่อได้ด้วยการแสดงของเขาว่าเขาอยู่ในร่างนี้หรือไม่อยู่ในร่างนี้นี่แหละคือศัตรูที่แบบโคตรจะแข็งแกร่งและอาจินจะรับมือยากมากๆอาจินเลยต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนทั่วๆไปไงในการจัดการเขาเองโดยที่ไม่ใช่ฝีมือฉันคงทำได้แค่นี้แหละเพราะอาจินก็คงจะไปสู้คนเดียวก็คงจะไม่ไหวทำให้มีเพื่อนร่วมงานหรือคนที่คอยช่วยเหลือเพราะเขาก็คงจะเก่งกว่าอาจินจริงๆด้วยวิชาอาคมที่อาจินมีคงจะล้มปู่ไม่ได้ด้วยตัวของอาจินเองโอเคครับได้แต่ลุ้นต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่มาด้วยกันจนจบซีรีส์เรื่องนี้นะครับ5 สัปดาห์ที่ผ่านมาหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามได้4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เพิ่มช่องทาง TikTok ให้ด้วยนะครับ HAMATH Channel ครับ HAMATH Channel ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย